ท่านผู้ชมเตือนพายุฤดูร้อนกันหน่อยครับเพราะว่าเนี่ยที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ออกมานะครับมาช่วงนี้แหละฮะ26 ถึง 29 เมษายนและถ้าดูจากอากาศนะโอ้โหรอบนี้น่าจะบอกเลยว่าร้อนจริงๆความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ในเตาอบสัก40 องศาได้ไหมคุณเป้ตอนนี้นะคือที่บอกว่าพายุรอบนี้น่าจะมาแรงอ่ะเพราะว่าอากาศในพื้นที่มันร้อนจัดใช่นะฮะแล้วก็ถ้าร้อนแล้วเจอความกดอากาศสูงจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมแบบนี้ด้วยเนี่ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับท่านผู้ชมฮะในเรื่องของลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฝนตกหนักนะคะใช่ค่ะซึ่งในช่วงนี้นะคะที่ชัดๆเลยเนี่ยที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนเนี่ยก็คือ26 ถึง 29 เมษายนนะคะครับค่ะนะฮะแล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาการฮีทสโตรกก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน